ลิปนี้เป็นคลิปที่1ของซีรีส์ชุดสัญญาค้ำประกันนายไอจะมาเล่าให้ฟังเรื่องปัญหาของการค้ำประกันเรื่องนี้เป็นเรื่องของผัวมีเมียครับมีไปทำสัญญาค้ำประกันให้เพื่อนซึ่งเพื่อนเป็นลูกหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อส่วนผัวก็แค่ให้ความยินยอมให้มีทำสัญญาค้ำประกันเท่านั้นแล้วเพื่อนคนเช่าซื้อเกิดผิดนัดเลยเกิดเรื่องขึ้นแล้วผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรคำเตือนคลิปวิดีโอชุดนี้นายไอต้องการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายในชีวิตประจำวันของประชาชนโดยนำคำพิพากษาของศาลฎีกามายกเป็นตัวอย่างให้ตัวละครสมมุติเป็นตัวเดินเรื่องไปตามข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาและผลที่เกิดขึ้นแล้วจึงสรุปข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้มีการเผยแพร่ข้อเท็จจริงที่นำมาเผยแพร่ในคลิปวิดีโอชุดนี้อาจแตกต่างไปจากข้อเท็จจริงของแต่ละท่านของแต่ละกรณีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนายไอเป็นเพียงครูกฎหมายไม่ได้ประกอบอาชีพทนายความจึงไม่อาจให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคดีความที่เพื่อนกำลังเผชิญอยู่เพราะการปรึกษาคดีความแต่ละเรื่องนั้นเพื่อนซึ่งเป็นตัวความต้องเอาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีความของตัวเองทั้งหมดพร้อมกับเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องหรืออาจเกี่ยวข้องไปให้ผู้ให้คำปรึกษาตรวจสอบและต้องให้ข้อมูลจริงๆไปทั้งหมดโดยไม่ปิดบังแม้แต่น้อยแต่ทนายความก็อาจเรียกเอาค่าวิชาชีพของเขาได้นะครับหากมีปัญหาข้อกฎหมายและต้องการความช่วยเหลือทางคดีนายไอขอแนะนำว่าควรปรึกษาปัญหาทางคดีกับทนายความที่เพื่อนรู้จักหรือขอคำแนะนำจากสภาทนายความในจังหวัดของเพื่อนซึ่งสภาทนายความจะจัดทนายความอาสาประจำไว้ทุกศาลและนายไอขอแนะนำว่าสำนักงานอัยการสูงสุดได้จัดให้มีพนักงานอัยการเพื่อให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วเรียกว่าพนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายหรือเรียกสั้นๆว่าอัยการสคช.ซึ่งเป็นสำนักงานอัยการประจำอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของศาลจังหวัดทุกศาลเพื่อนสามารถปรึกษาได้ทุกที่ทุกสำนักงานทุกจังหวัดที่เพื่อนสะดวกเลยครับไม่ได้จำกัดเฉพาะต้องปรึกษาในท้องที่ที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านแต่อย่างใดในกทม.ก็มีเหมือนกันนะครับทุกสำนักงานที่เพื่อนสะดวกแต่หากสำนักงานอัยการที่เพื่อนไปขอคำปรึกษานั้นไม่มีอัยการสคช.พนักงานอัยการจะแนะนำการขอคำปรึกษาได้ครับบริการของพนักงานอัยการเป็นการให้บริการฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆให้แก่อัยการนะครับและหากเพื่อนอยากให้นายไอนำเรื่องกฎหมายอื่นมาเล่าให้ฟังบ้างก็เขียนคำแนะนำไว้เลยครับหรืออยากจะให้ปรับปรุงในเรื่องอะไรก็ได้เชิญเลยครับก่อนไปกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเปิดแฟ้มเรื่องมีอยู่ว่านางสมศรีกับนางสมหมายเป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็กพอโตขึ้นก็ยังคบค้าไปมาหาสู่กันอยู่เป็นเพื่อนสนิทคอยช่วยเหลือเอื้อกูลกันเหมือนเดิมนางสมศรีประกอบอาชีพค้าขายแต่งงานอยู่กินกับนายสมชายและจดทะเบียนสมรสกันส่วนนางสมหมายประกอบธุรกิจส่วนตัวครอบครัวของทั้งสองคนก็สนิทสนมกันวันหนึ่งนางสมหมายต้องการรถกระบะมาใช้เพื่อการค้าจึงตระเวนหาซื้อรถกระบะตามโชว์รูมต่างๆและสนใจรถกระบะคันหนึ่งนางสมหมายไม่มีเงินพอที่จะซื้อรถกระบะที่ถูกใจด้วยเงินสดแต่มีความจำเป็นต้องใช้รถเซลล์สาวของโชว์รูมจึงแนะนำให้ทำสัญญาเช่าซื้อกับธนาคารแต่ถ้านางสมหมายวางดาวน้อยหรือไม่วางดาวเลยคือวางดาวเพียง 0% นางสมหมายต้องมีคนค้ำประกันด้วยนางสมหมายจึงไปขอความช่วยเหลือจากนางสมศรีเพื่อนรักนางสมศรีจึงปรึกษากับนายสมชายผู้สามีว่าจะเอายังไงนายสมชายจึงบอกว่าเป็นเพื่อนกันต้องช่วยเหลือกันนางสมศรีจึงยอมทำสัญญาเป็นผู้ค้ำประกันให้นางสมหมาย
ในวันทำสัญญาพนักงานธนาคารเอาแบบฟอร์มสัญญาเช่าซื้อของธนาคารมาให้นางสมหมายกรอกข้อมูลเพื่อทำสัญญาเช่าซื้อนางสมหมายก็เลยต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวคือชื่อนามสกุลอายุเลขประจำตัวประชาชนที่อยู่ข้อมูลแหล่งรายได้และข้อมูลเครดิตบูโรนางสมหมายทำสัญญาเช่าซื้อเป็นที่เรียบร้อยส่วนนางสมศรีนั้นพนักงานธนาคารได้ให้หนังสือทำสัญญาค้ำประกันในการที่นางสมหมายได้ตกลงทำสัญญาเช่าซื้อรถกระบะกับธนาคารโดยตกลงยอมรับผิดว่าหากนางสมหมายลูกหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อผิดนัดนางสมศรีตกลงชำระหนี้แทนโดยพนักงานธนาคารให้นางสมศรีแจ้งข้อมูลของคู่สมรสด้วยนางสมศรีจึงเขียนชื่อและที่อยู่ของนายสมชายโดยแนบสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของนายสมชายและสำเนาทะเบียนสมรสระหว่างนางสมศรีกับนายสมชายประกอบด้วยเมื่อพนักงานธนาคารเห็นว่านางสมศรีผู้ค้ำประกันมีคู่สมรสด้วยจึงได้เปิดแบบฟอร์มสัญญาเช่าซื้อแผ่นหนึ่งซึ่งของกระดาษด้านบนพิมพ์คำว่าหนังสือให้ความยินยอมของคู่สมรสแล้วให้นายสมชายกรอกข้อมูลส่วนตัวลงในแบบฟอร์มดังกล่าวแล้วเซ็นชื่อของนายสมชายในช่องคู่สมรสผู้ให้ความยินยอมเมื่ออ่านข้อความที่นายสมชายกรอกและเซ็นชื่อลงไปอ่านได้ความโดยสรุปว่านายสมชายเป็นสามีของนางสมศรีจดทะเบียนสมรสกันนายสมชายได้ให้ความยินยอมในการที่นางสมศรีตกลงทำสัญญาค้ำประกันการปฏิบัติตามสัญญาเช่าซื้อรถกระบะของนางสมหายกับธนาคารเมื่อทำหนังสือสัญญาค้ำประกันหนังสือให้ความยินยอมของคู่สมรสและหนังสือสัญญาเช่าซื้อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนางสมหมายก็รับรถกระบะที่ได้ทำสัญญาเช่าซื้อจากธนาคารแล้วนางสมหมายจึงขับกลับบ้านนางสมศรีกับนายสมชาย2 คนผัวเมียต่างก็แยกย้ายกันไปแต่แล้วโรคโควิด -19 ก็ระบาดธุรกิจส่วนตัวของนางสมหมายก็หยุดชะงักทำให้ครอบครัวของนางสมหมายมีปัญหาเรื่องการเงินไปด้วยความกลุ้มใจก็มาเยือนนางสมหมายก็เบี้ยวไม่ส่งผ่อนส่งค่างวดรถตามสัญญางวดที่1นางสมหมายผิดนัดงวดที่2นางสมหมายก็ผิดนัดไม่ส่งงวดที่3ก็แล้วนางสมหมายก็ยังเงียบเหมือนเดิมไม่ส่งแต่คราวนี้ธนาคารเห็นว่านางสมหมายผิดนัดไม่ชำระค่าเช่าซื้อเป็นเวลาเกินกว่า3 งวดติดต่อกันแล้วธนาคารจึงใช้สิทธิปกเลิกสัญญาต่อนางสมหมายผู้เช่าซื้อโดยมีหนังสือบอกกล่าวทวงถามให้นางสมหมายชำระหนี้ค่าเช่าซื้อค้างชำระจำนวน3 งวดภายใน30 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามของธนาคารหากพ้นกำหนด30 วันแล้วถ้านางสมหมายยังไม่ชำระหนี้อยู่อีกธนาคารให้ถือว่าหนังสือบอกกล่าวทวงถามของธนาคารฉบับนั้นเป็นการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อของธนาคารนางสมหมายได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามของธนาคารแล้วก็เพิกเฉยนางสมศรีก็ได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามของธนาคารด้วยเหมือนกันแล้วนางสมศรีกับนางสมหมายเพื่อนสนิทก็หมางเมินต่อกันเลิกคบหากันไปตลอดกาลและในที่สุดพนักงานธนาคารเจ้าหนี้ก็มาเยือนถึงบ้านของนางสมหมายเพื่อทำการยึดรถกระบะคันที่นางสมหมายทำสัญญาเช่าซื้อคืนกลับไปปรากฏว่านางสมหมายได้หลบหน้าหนีหายไปพร้อมกับเอารถกระบะของธนาคารหลบหนีไปด้วยส่วนนางสมศรีกับนายสมชาย2 คนผัวเมียมีอาชีพและมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหนีไปไหนไม่รอดทั้งนางสมศรีกับนายสมชายก็ต้องทนทุกข์ไปแต่แล้วหลังจากนั้น4 เดือนความทุกข์ก็มาเยือนทั้ง3 คนอีกครั้งธนาคารได้ยื่นฟ้องคดีแพ่งต่อคนทั้ง3โดยยื่นฟ้องนางสมหมายเป็นจำเลยที่1ในฐานะผู้เช่าซื้อธนาคารยื่นฟ้องนางสมศรีเป็นจำเลยที่2ในฐานะผู้ค้ำประกันของนางสมหมายจำเลยที่1และยื่นฟ้องนายสมชายเป็นจำเลยที่3ในฐานะสามีของนางสมศรีผู้ให้ความยินยอมให้นางสมศรีทำสัญญาค้ำประกันการเช่าซื้อรถกระบะคันเจ้าปัญหา
โดยคำฟ้องมีคำขอให้ศาลบังคับจำเลยทั้ง3คือนางสมหมายจำเลยที่1นางสมศรีจำเลยที่2และนายสมชายจำเลยที่3ให้ร่วมกันส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนแก่ธนาคารโจทก์ในสภาพเรียบร้อยใช้การได้ดีหากคืนรถกระบะไม่ได้ให้จำเลยทั้ง3ร่วมกันใช้ราคาแทนและให้จำเลยทั้ง3ร่วมกันชำระค่าขาดประโยชน์ที่ธนาคารโจทก์ควรจะได้โดยบอกศาลว่าถ้าหากนางสมหมายจำเลยที่1ไม่ผิดนัดและผ่อนส่งค่าเช่าซื้อจนครบสัญญาธนาคารโจทก์จะได้กำไรเพิ่มเติมกับธนาคารขอค่าขาดประโยชน์อีกเป็นรายเดือนอีกด้วยโดยขอให้นับตั้งแต่วันถัดจากวันที่ธนาคารโจทก์ได้ยื่นฟ้องคดีนี้เป็นต้นไปจนกว่าจำเลยทั้ง3จะส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนให้ธนาคารโจทก์หรือให้จำเลยทั้ง3ใช้ราคาที่เรียกร้องทั้งหมดแก่ธนาคารโจทก์กับให้จำเลยทั้ง3ร่วมกันชำระดอกเบี้ยในอัตรา100และ15ต่อปีของต้นเงินที่ฟ้องนับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระแก่ธนาคารโจทก์จนเสร็จสิ้นนางสมหมายจำเลยที่1ขาดนัดยื่นคำให้การคือหลบหนีไปไม่สู้คดีนางสมศรีและนายสมชายกัดฟันสู้คดีศาลชั้นต้นพิพากษาให้นางสมหมายจำเลยที่1แพ้คดีต้องชำระหนี้ตามฟ้องหากนางสมหมายจำเลยที่1ไม่ชำระหนี้ตามฟ้องให้นางสมศรีจำเลยที่2ผู้ค้ำประกันชำระหนี้แทนก็คือนางสมศรีจำเลยที่2ก็แพ้คดีเหมือนกันส่วนนายสมชายจำเลยที่3ศาลพิพากษายกฟ้องนายสมชายจำเลยที่3จึงชนะคดีไปคดีนี้สู้กันมาถึง3ศาลในที่สุดวันตัดสินชะตาก็มาถึงศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้คู่ความคือฝ่ายธนาคารกับฝ่าย2คนผัวเมียฟังและอ่านคำพิพากษาลับหลังนางสมหมายจำเลยที่1ตามกฎหมายให้ถือว่าศาลได้อ่านคำพิพากษาให้นางสมหมายจำเลยที่1ฟังแล้วศาลฎีกาตัดสินโดยย่อว่าการให้ความยินยอมของคู่สมรสในการทำนิติกรรมเกี่ยวกับการจัดการสินสมรสอยู่ในบังคับบทบัญญัติมาตรา 1476 ที่กำหนดให้เฉพาะการจัดการสินสมรสที่มีความสำคัญตามมาตรา 1476 อนุมาตรา 1 ถึงอนุมาตรา 8 ต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งสำหรับการทำนิติกรรมในส่วนที่จำเลยที่2ทำสัญญาค้ำประกันจำเลยที่1หาได้อยู่ในบังคับมาตรา 1476 หรือเป็นการจัดการสินสมรสโดยตรงไม่กรณีจะเป็นหนี้ร่วมต่อเมื่อจำเลยที่3คู่สมรสได้ให้สัตยาบันตามมาตรา 1490 อนุมาตรา 4 เท่านั้นแต่การที่จำเลยที่3คู่สมรสให้ความยินยอมในการทำนิติกรรมตามหนังสือให้ความยินยอมของคู่สมรสในการทำนิติกรรมที่ข้อความระบุว่าคู่สมรสขอให้ความยินยอมต่อการที่คู่สมรสทำคำขอสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับการขอใช้สินเชื่อทุกลักษณะหรือนิติกรรมใดๆกับโจทก์อันมีลักษณะเป็นการยินยอมไว้เป็นการทั่วไปซึ่งเป็นการแสดงเจตนารับรู้ที่จำเลยที่2สามีไปทำนิติกรรมหาใช้เป็นการให้สัตยาบันตามในบทบัญญัติของมาตรา 1490 อนุมาตรา 4 ไม่เนื่องจากไม่มีข้อเท็จจริงหรือพฤติการแต่อย่างใดว่าจำเลยที่3รับรองการที่จำเลยที่2ก่อนนี้ขึ้นแล้วตามมูลหนี้ที่มีการทำสัญญาค้ำประกันจำเลยที่1คงปรากฏเฉพาะการที่จำเลยที่3รับรู้ถึงการเข้าทำสัญญาค้ำประกันของจำเลยที่2เท่านั้นเมื่อจำเลยที่3ไม่ได้ให้สัตยาบันการก่อหนี้ตามสัญญาค้ำประกันที่จำเลยที่2คู่สมรสได้กระทำไปจำเลยที่3จึงไม่ต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่1ตามที่โจทก์ฟ้องฟังแล้วยังไม่เข้าใจงงครับงงที่นี้เรามาดูกันสิว่าศาลฎีกาตัดสินคดีนี้ว่าอย่างไรเราแยกแยะประเด็นได้เป็นข้อดังนี้ข้อที่1ธนาคารกำหนดแบบหนังสือสัญญาเช่าซื้อไว้เป็นมาตรฐานข้อที่2นางสมหมายจำเลยที่1ทำสัญญาเช่าซื้อรถกระบะจากธนาคารโจทก์ในราคาไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นเงินจำนวนหนึ่งข้อที่3นางสมหมายจำเลยที่1ตกลงผ่อนชำระค่าเช่าซื้อรวม60งวดโดยกำหนดชำระทุกวันที่10ของเดือนเริ่มชำระงวดแรกวันที่10ของเดือนถัดไป
ข้อที่สี่สัญญาเช่าซื้อมีนางสมศรีจำเลยที่สองทำสัญญาค้ำประกันตกลงยอมร่วมรับผิดกับนางสมหมายจำเลยที่หนึ่งข้อที่ห้านายสมชายจำเลยที่สามสามีของนางสมศรีจำเลยที่สองทำหนังสือยินยอมให้นางสมศรีจำเลยที่สองทำสัญญาค้ำประกันข้อที่หกภายหลังทำสัญญาเช่าซื้อนางสมหมายจำเลยที่หนึ่งชำระค่าเช่าซื้อเพียง6 งวดเศษข้อที่7ต่อมานางสมหมายจำเลยที่1ผิดนัดชำระหนี้ตั้งแต่งวดที่7เป็นต้นไปเป็นระยะเวลา3 งวดติดต่อกันข้อที่8ธนาคารโจทก์บอกกล่าวทวงถามและบอกเลิกสัญญาไปยังจำเลยทั้ง3โดยชอบด้วยกฎหมายแล้วข้อที่9จำเลยทั้ง3คือนางสมหมายนางสมศรีและนายสมชายเพิกเฉยไม่ชำระหนี้ข้อที่10สำหรับความรับผิดทางคดีของนางสมหมายจำเลยที่1และนางสมศรีจำเลยที่2เป็นอันยุติไปคือไม่มีข้อโต้แย้งกันต่อไปแล้วตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่พิพากษาให้นางสมหมายจำเลยที่1ส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนแก่ธนาคารโจทก์ในสภาพเรียบร้อยใช้การได้ดีหากคืนไม่ได้ให้นางสมหมายจำเลยที่1ใช้ราคาแทนกับให้นางสมหมายจำเลยที่1ชำระค่าขาดประโยชน์แก่ธนาคารโจทก์ข้อที่11คดีในส่วนนางสมศรีจำเลยที่2ผู้ค้ำประกันก็เป็นอันยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นคือให้ร่วมรับผิดกับนางสมหมายจำเลยที่1ผู้เช่าซื้อข้อที่12คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามที่ธนาคารโจทก์ว่าข้อที่13นายสมชายจำเลยที่3จะต้องร่วมรับผิดกับนางสมศรีจำเลยที่2ต่อธนาคารโจทก์ตามหนังสือที่นายสมชายจำเลยที่3สามีของนางสมศรีจำเลยที่2ให้ความยินยอมหรือไม่ข้อที่14ศาลฎีกาพิจารณาแล้วเห็นว่าการให้ความยินยอมของคู่สมรสในคดีนี้คือนายสมชายจำเลยที่3สามีของนางสมศรีจำเลยที่2ซึ่งเป็นผู้ให้ความยินยอมให้นางสมศรีจำเลยที่2คู่สมรสของตัวเองในการทำนิติกรรมเกี่ยวกับการจัดการสินสมรสซึ่งต้องอยู่ในบังคับของบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1476 ข้อที่15ตามบทบัญญัติตามกฎหมายดังกล่าวกำหนดไว้เฉพาะการให้ความยินยอมให้คู่สมรสของตัวเองจัดการสินสมรสที่มีความสำคัญย้ำนะครับจัดการสินสมรสที่มีความสำคัญตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1476 อนุมาตรา 1 ถึงอนุมาตรา 8 ซึ่งต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสอีกฝ่ายในคดีนี้คือนายสมชายจำเลยที่3สามีของนางสมศรีจำเลยที่2ซึ่งเป็นผู้ให้ความยินยอมให้นางสมศรีจำเลยที่2คู่สมรสของตัวเองแล้วที่นี้สินสมรสคืออะไรล่ะตามกฎหมายแล้วสินสมรสคือทรัพย์สินทั้งหลายที่ได้มาภายหลังการจดทะเบียนสมรสแล้วเช่นเงินเดือนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือของทั้งสองฝ่ายเงินโบนัสของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือของทั้งสองฝ่ายเงินค่าเช่าทรัพย์สินที่ได้รับจากทรัพย์สินส่วนตัวของแต่ละฝ่ายดอกเบี้ยที่ได้รับจากทรัพย์สินส่วนตัวของแต่ละฝ่ายซึ่งรวมทั้งทรัพย์สินส่วนตัวและทรัพย์มรดกที่ได้ระบุว่าให้เป็นสินสมรสตั้งแต่ตอนจดทะเบียนสมรสและยังมีอื่นๆอีกมากมายแล้วการจัดการสินสมรสที่ต้องจัดการร่วมกันของสามีภริยาหรือต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งในเรื่องนี้เป็นอะไรบ้างล่ะก่อนไปถึงเรื่องการจัดการสินสมรสที่ต้องได้รับความยินยอมของคู่สมรสนายไอจะขออธิบายคำว่าการจัดการสินสมรสก่อนนะครับคำว่าการจัดการสินสมรสนั้นเป็นภาษากฎหมายครับภาษาชาวบ้านก็คือการทำสัญญากันหรือภาษากฎหมายเรียกอีกอย่างว่าการทำนิติกรรมทีนี้การจัดการสินสมรสที่ต้องได้รับความยินยอมของคู่สมรสตามกฎหมายกำหนดไว้คือสัญญาอย่างที่1การทำสัญญาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือการจัดการเกี่ยวกับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นเช่นบ้านคอนโดตึกแถวเป็นต้นการสัญญาตามข้อนี้ได้แก่สัญญาการขายที่ดินการแลกเปลี่ยนที่ดินการขายฝากที่ดินการให้เช่าซื้อที่ดินการจำนองที่ดินการปลดจำนองที่ดินหรือการโอนสิทธิจำนองที่ดินบ้านเช่าคอนโดตึกแถวเป็นต้น
ซึ่งรวมทั้งสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้แล้วมีตัวอย่างสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้บ้างไหมมีครับที่เรารู้จักกันดีก็คือรถยนต์ยังไงล่ะครับสัญญาอย่างที่สองคือการก่อตั้งหรือกระทำให้สุดสิ้นลงทั้งหมดหรือแต่บางส่วนซึ่งภาระจำยอมสิทธิอาศัยสิทธิเหนือพื้นดินสิทธิเก็บกินหรือภาระติดพันในที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์สัญญาตามข้อนี้เป็นเรื่องที่นายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับสัญญาอย่างที่สามคือการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์คือที่ดินบ้านเช่าคอนโดตึกแถวเป็นต้นโดยทำสัญญากันเกินกว่า3 ปีสัญญาอย่างที่สี่คือการให้กู้ยืมเงินคือการทำสัญญากู้ยืมเงินสัญญาเช่าซื้อนั่นเองสัญญาอย่างที่ห้าคือการให้โดยเสน่หาคือการให้ไปเฉยๆไม่ได้ต้องการผลตอบแทนเรื่องการให้โดยเสน่หามีข้อยกเว้นนะครับคือการให้ที่พอควรแก่ฐานานุรูปของครอบครัวคือการให้ตามฐานะการให้ที่เป็นการให้เพื่อการกุศลการให้ที่เพื่อการสังคมหรือตามหน้าที่ทำสัญญาการให้โดยเสน่หาเหล่านี้ต้องเป็นการให้ตามสมควรนะครับไม่ใช่การให้กันจนหมดเนื้อหมดตัวการให้โดยเสน่หาตามหน้าที่ทำสัญญาเป็นเรื่องที่นายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปสัญญาอย่างที่6การทำสัญญาประนีประนอมยอมความเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปเหมือนกันครับสัญญาอย่างที่7การมอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัยในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เท่าที่นายไอเห็นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประกันภัยแล้วจะเอามาเล่าให้ฟังกันต่อไปครับสัญญาอย่างที่8การนำทรัพย์สินอย่างเช่นเงินสดที่ดินเงินฝากในธนาคารสลากออมสินหรือทรัพย์สินอย่างอื่นไปเป็นประกันหรือหลักประกันต่อเจ้าพนักงานหรือศาลซึ่งก็คือการเอาทรัพย์สินไปเป็นหลักทรัพย์เพื่อประกันตัวผู้ต้องหาต่อพนักงานสอบสวนหรือตำรวจหรือใช้เป็นหลักประกันตัวจำเลยต่อศาลครับแต่ถ้าการทำสัญญาที่ไม่ใช่สัญญาทั้ง8อย่างนี้สามีหรือภริยาสามารถจัดการได้เองเลยหรือแอบจัดการทำสัญญาโดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งเลยก็มีนะครับทีนี้เรากลับมาพูดเรื่องของเรากันต่อย้อนกลับมาข้อที่15กันใหม่ข้อที่15ตามบทบัญญัติตามกฎหมายที่คู่สมรสต้องให้ความยินยอมดังกล่าวกำหนดไว้เฉพาะการให้ความยินยอมให้คู่สมรสของตัวเองจัดการสินสมรสที่มีความสำคัญคือการทำสัญญา8อย่างเท่านั้นข้อที่16ศาลฎีกาบอกว่าสำหรับการทำนิติกรรมสัญญาในส่วนที่นางสมศรีจำเลยที่2ทำสัญญาค้ำประกันนั้นไม่ได้อยู่ในบังคับของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1476 หรือการทำสัญญาทั้ง8อย่างนั้นเองหรือเป็นการจัดการสินสมรสโดยตรงแต่อย่างใดข้อที่17กรณีที่จะเป็นหนี้ร่วมได้นั้นนายสมชายจำเลยที่3คู่สมรสของนางสมศรีจำเลยที่2ต้องได้ให้สัตยาบันตามมาตรา 1490 อนุมาตรา 4หรือการทำสัญญากู้ยืมเงินเท่านั้นย้ำนะครับในเรื่องนี้เป็นการทำสัญญากู้ยืมเงินหรือเช่าซื้อเท่านั้นข้อที่18แต่การที่นายสมชายจำเลยที่3คู่สมรสของนางสมศรีจำเลยที่2ได้ให้ความยินยอมในการทำนิติกรรมสัญญาค้ำประกันตามหนังสือให้ความยินยอมของคู่สมรสในการทำนิติกรรมที่ข้อความในสัญญาของธนาคารระบุว่านายสมชายจำเลยที่3คู่สมรสของนางสมศรีจำเลยที่2ขอให้ความยินยอมต่อการที่คู่สมรสทำคำขอสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับการขอใช้สินเชื่อทุกลักษณะหรือนิติกรรมสัญญาใดๆกับธนาคารโจทก์ข้อที่19หนังสือให้ความยินยอมของคู่สมรสในการทำนิติกรรมอันมีลักษณะเป็นการยินยอมไว้นั้นจึงเป็นการให้ความยินยอมทั่วไปคือรับรู้เฉยๆซึ่งเป็นการแสดงเจตนาว่านายสมชายจำเลยที่3รับรู้เรื่องที่นางสมศรีผู้ค้ำประกันจำเลยที่2ภริยาไปทำนิติกรรมจึงไม่ใช่เป็นการให้สัตยาบันตามในบทบัญญัติของมาตรา 1490 อนุมาตรา 4แต่อย่างใดข้อที่20ศาลฎีกาเห็นว่าเนื่องจากหนังสือให้ความยินยอมของคู่สมรสในการทำนิติกรรมของธนาคารโจทก์ดังกล่าว
ไม่มีข้อเท็จจริงหรือพฤติการแต่อย่างใดๆที่จะชี้ให้เห็นได้ว่านายสมชายยอจำเลยที่3รับรองการที่นางสมศรีจำเลยที่2ได้ก่อนนี้ขึ้นแล้วตามมูลหนี้ที่มีการทำสัญญาค้ำประกันนางสมหมายจำเลยที่1อันจะต้องได้รับความยินยอมจากนายสมชายจำเลยที่3และเป็นหนี้ที่เกี่ยวพันกับสินสมรสข้อที่21หนังสือให้ความยินยอมของคู่สมรสในการทำนิติกรรมของธนาคารโจทก์ดังกล่าวคงปรากฏแต่เพียงเฉพาะการที่นายสมชายจำเลยที่3รับรู้ถึงการเข้าทำสัญญาค้ำประกันของนางสมศรีจำเลยที่2เท่านั้นข้อที่22เมื่อนายสมชายจำเลยที่3ไม่ได้ให้สัตยาบันการก่อนหนี้ตามสัญญาค้ำประกันที่นางสมศรีจำเลยที่2คู่สมรสของตัวเองได้กระทำลงไปข้อที่23นายสมชายจำเลยที่3จึงไม่ต้องร่วมรับผิดกับนางสมศรีจำเลยที่2ตามที่ธนาคารโจทก์ฟ้องสรุปคือถ้าผัวให้ความยินยอมให้มีทำสัญญาค้ำประกันแม้เป็นการให้สัตยาบันต่อเจ้าหนี้ก็ไม่มีผลต่อผัวแต่อย่างใดครับอ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่123/2564หมายเหตุตัวละครในเรื่องนี้เป็นตัวละครที่นายไอสมมุติขึ้นเองครับและเป็นสถานการณ์สมมุติเช่นเดียวกันโดยพฤติการแห่งคดีเป็นการเดินเรื่องตามแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาเรื่องนี้คงเป็นแนวทางให้ผู้ทำสัญญาค้ำประกันการเช่าซื้อรถกันต่อไปนะครับคลิปต่อไปนายไอจะมาเล่าซีรีส์สัญญาค้ำประกันต่อครับเป็นเรื่องไปทำสัญญาค้ำประกันให้เพื่อนซึ่งเพื่อนเป็นลูกหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อรถกระบะแล้วเกิดผิดนัดธนาคารมายึดรถกลับคืนไปเลยเกิดเรื่องขึ้นแล้วผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรติดตามคลิปต่อไปนะครับหากเพื่อนสนใจตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นายไอได้นำเอาตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อมาลงไว้ในคำบรรยายใต้คลิปแล้วสามารถเปิดดูได้เลยนะครับก่อนจากกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับปิดแฟ้ม